ต่อกันที่ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจค้นโรงงานในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหลังพบว่ามีการลักลอบผลิตยาแก้ไอปลอมอีกแล้วค่ะสาธิตกันให้เห็นเลยว่าที่นี่สามารถผลิตยาแก้ไอปลอมได้จริงโกดังแห่งนี้เป็น1 ใน 2 จุดซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันคือตำบลบ้านหีบอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างกันแค่500 เมตรจุดแรกอยู่ในหมู่ที่2พบของกลางเป็นยาแก้ไอปลอมวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตจุดที่2อยู่ในหมู่ที่4เป็นสถานที่ต้มยาแก้ไอพบกลีเซอรีนกลิ่นปรุงแต่งรสผลไม้แบะแซน้ำตาลทรายสีผสมอาหารมันไม่มีอะไรที่เป็นส่วนประกอบของตัวยาเลยนอกจากนี้ยังเจอยาแก้ไอปลอมอีกกว่า 170,000 ขวดรวมมูลค่าของกลางกว่า20 ล้านบาทค่ะเบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีฐานผลิตและขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาตผลิตและขายยาปลอมพร้อมขยายผลเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ